โอ้ยบอสมาเข้าแล้วนีออนครับนีออนล่าบอสแล้วครับนะสวยงามครับนะเดี๋ยวผมขับไปเอาคันแป๊บนึงกำลังจะเรียกน้ำไอ้หลุมนั้นมันหลุดอ่ะตีไปแล้วมันหลุดสวยมาอีกแล้ว